การคลี่คลายคดีทหารเรือผู้ต้องสงสัยร่วมวางแผนลอบสังหารสสก้าวไกลรายหนึ่งเข้ามอบตัวแล้วพร้อมทนายความหลังถูกระบุว่าเป็นผู้บงการที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ยิงถล่มหน้าบ้านพักสสจนคนขับและเจ้าหน้าที่บาดเจ็บสาหัสการเข้ามอบตัวครั้งนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการสืบสวนหาผู้ร่วมก่อเหตุที่ยังหลบหนีอีกรายและเปิดโปงเครือข่ายทั้งหมดคุณคิดว่าใครคือผู้บงการตัวจริงและมีแรงจูงใจอะไรคอมเมนต์บอกเราหน่อย